นายฟ้อนมีชัยประธานชมรมคนรักป่าบ้านหนองแม่นาอำเภอเขาค้อเปิดเผยว่าในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีถือเป็นช่วงของเทศกาลเที่ยวป่าพายเรือตามหาแมงกระพุนน้ำจืดที่มีแห่งเดียวในเมืองไทยและสัมผัสผีเสื้อแสนสวยนักแก่งบางระจันอำเภอเขาค้อซึ่งปีนี้ทางชมรมคนรักป่าบ้านหนองแม่นาได้เปิดฤดูกาลพายเรือตามหาแมงกระพุนแล้วและมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาร่วมผจญภัยสนุกสนานกับธรรมชาติกันอย่างต่อเนื่องแต่ในปัจจุบันยังมีการประชาสัมพันธ์ที่น้อยทำให้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวบ้านที่เคยพายเรือหันไปรับจ้างทำงานกับอุทยานกันเกือบหมดจากสภาพปัญหาดังกล่าวนางประนอมจันทรภักดีประธานกรรมการบริหารบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดเพชรบูรณ์นายสรสารศรีเพ็งพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายศาลพลังประชารัฐจังหวัดเพชรบูรณ์หรือคสป.พร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลในการส่งเสริมและสนับสนุนพื้นที่ชุมชนตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อและหาแนวทางในการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นต่อไปทางนี้ก่อนอันนี้การพายเรือตามหาแมงกระพุนประสบกับปัญหาปริมาณน้ำในลำน้ำเข็กลดน้อยลงเกือบแห้งขอดทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพายเรือชมแมงกระพุนโดยที่ทางกลุ่มได้ร่วมแรงร่วมใจกันนำกระสอบทรายนำไปทำฝายชั่วคราวในการรักษาระดับน้ำในลำน้ำเข็กบริเวณแก่งบางระจันเพื่อรักษาระดับน้ำให้มีปริมาณที่สมดุลในการรักษาวิถีธรรมชาติให้กับแมงกระพุนน้ำจืดสายพันธุ์น้ำไหลดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่ปัญหาที่ตามมาคือนักท่องเที่ยวมีจำนวนที่ลดน้อยลงและหากเป็นชนิดต่อไปอาจทำให้อาชีพการพายเรือชมแมงกระพุนน้ำจืดต้องสลายตัวไปในที่สุดสำหรับแก่งบางระจันเป็นส่วนหนึ่งของลำน้ำเข็กอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้านที่เข้ามาจากทางเขาค้อตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ความสำคัญของแก่งบางระจันคือความสวยงามของกระแสน้ำในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวมีกระแสน้ำไหลแรงตลอดเส้นทางชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เข้าไปพักผ่อนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานขณะที่ในฤดูแล้งกระแสน้ำแทบไม่มีการไหวติงซึ่งกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของที่นี่เพราะเป็นช่วงที่แมงกระพุนน้ำจืดปรากฏกายออกมาบนแก่งน้ำขังนิ่งบนภูเขาแห่งนี้นับร้อยนับพันตัวและยังได้สัมผัสกับผีเสื้อที่หายากหลายชนิดเช่นผีเสื้อหางติ่งปารีสผีเสื้อเหลืองน้ำใหญ่โคนปีกดำและผีเสื้อหางแหลมเป็นต้น